ผู้ท่านตรัสสรู้มาอาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้เก็บมาไว้เพื่อบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระธรรมผู้ท่านนำคำสอนมาอาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้เก็บมาไว้เพื่อบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัยขอให้พวกข้านี้ขอให้พวกข้านี้มีความสุขสามัคคียินดีบุญกุศลยินดีบุญกุศลทุกคนจึงบูชาศรัทธาคือความเชื่อศรัทธาคือความเชื่อประสานกับความเลื่อมใสเอาใจน้อมต่อพระไตรเอาใจน้อมต่อพระไตรขาดจากภัยบุพการด้วยการในวันนี้